สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนเล่นเพลงเซ็กซี่ของ Paradox นะคะก็เป็นเพลงที่ง่ายๆเพลงหนึ่งนะคะทั้งเพลงมีคอร์ดแค่3คอร์ดเองนะคะก็คือคอร์ด D คอร์ด D นะคะจับแบบนี้3นิ้วเรียงกันนี่นะคะชี้กลางนางที่ช่องที่2นะคะสายไล่ลงมานะคะจับสายบน3เส้นบนแบบนี้คอร์ด D 2ห้องนะคะแพทเทิร์นการดีดก็เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงนะคะคอร์ดที่2ก็คือคอร์ด E minor ที่จะจับ E minor แบบง่ายๆนะคะก็คือนิ้วชี้ช่องที่2นิ้วกลางนิ้วนางแบบนี้นะคะเป็น E minor นะคะ E minor 1ห้องแล้วก็คอร์ด G ค่ะคอร์ด G นะคะก็คือนิ้วกลางนิ้วชี้อยู่ช่องที่2แบบนี้นะคะแล้วก็นิ้วนางสายลงไปช่องที่3สาย2เป็นคอร์ด G นะคะอีก1ห้องแบบนี้นะคะก็ลองเล่นดูนะคะ D 2ห้อง E minor 1ห้องและ G 1ห้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะชุดคอร์ด3คอร์ดนี้นะคะก็จะใช้กับทั้งท่อนร้องธรรมดาก็ท่อนฮุกด้วยนะคะก็แค่3คอร์ดนี้เท่านั้นเองโอเคลองเล่นดูนะคะ3คอร์ดที่เราซ้อมกันไปเมื่อกี้นะคะเหมือนเดิมลองมาร้องกันดูนะคะก็แค่3คอร์ดนี้เท่านั้นเองค่ะทีนี้นะคะเราลองมาดูที่ท่อนอินโทรนะคะหรือว่าท่อนโซโล่ของเพลงเซ็กซี่กันดูบ้างนะคะซึ่งท่อนอินโทรของเพลงนี้นะคะก็เป็นเอกลักษณ์แม่ได้ยินปุ๊บใครๆก็คงรู้ทันทีนะคะว่าเราเล่นเพลงอะไรอยู่ในเวอร์ชั่นอูคูเลเล่นะคะอินโทรของเพลงเซ็กซี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะวิธีการนะคะก็ไม่ยากเลยให้เราจับคอร์ด D ไว้นะคะจับคอร์ด D ไว้เสร็จแล้วก็ดีดลงไป2ทีแล้วก็จับคอร์ด D ไว้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ายกนิ้วนางขึ้นในครั้งที่3นะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็กดลงไปในครั้งที่4โอเคมาทวนกันต่อมานะคะให้เลื่อนนิ้วนางนะคะมาช่องที่3แบบนี้ปกติเราอยู่ช่องที่2แบบนี้ใช่ไหมคะเราเลื่อนมาช่องที่3นะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เลื่อนกลับไปลองทวนช้าๆเล่นพร้อมๆกันนะคะเป็นคอร์ดจับอยู่ในคอร์ด D นะคะเราขยับแค่นิ้วนางปล่อยเข้าปล่อยออกเลื่อนซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะคะช้าๆเสร็จแล้วก็ตามด้วยปล่อยแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะลองเล่นตามพร้อมๆกันดูนะคะช้าๆนะคะตรงท่อนอินโทรนะคะจับคอร์ด D ไว้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวรรคแรกของอินโทรแล้วนะคะยากแค่ตรงนี้เองนะคะจับคอร์ด D ขยับแค่นิ้วนางอย่างเดียวนะคะจากนั้นเราก็มากด E minor ของเราเหมือนเดิมแล้วก็ดีดลงลงขึ้นขึ้นลง G ลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็ซ้ำ
ล้วก็ E minor แล้วก็ G ก็จะเล่นอย่างนี้นะคะ2รอบในตอนอินโทรแล้วก็ดีดลงลงขึ้นขึ้นลงใน3คอร์ดของเราแล้วก็ร้องไปเลยนะคะโอเคลองมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะคะกับเพลง Sexy ของ Paradoxสุขกับอูคูเลเล่เหมือนเดิมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ